สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตสถานีแยกปากเกร็ดนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับอันนี้ทางตรงนี้ก็คือถนนติวานนท์นะครับมาจาก5แยกปากเกร็ดอันนี้ก็จะไปวิ่งไปทางแคไลน์นะครับก็จะเห็นเส้นทางรถไฟฟ้าที่กำลังเป็นขึ้นเสาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีวางรางมาเยอะแล้วครับใกล้จะถึงตรง5แยกปากเกร็ดตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับสำหรับเส้นทางตรงนี้ที่ลงไปนี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ที่จะไปปทุมธานีนะครับก็คือถนนติวานนท์นั่นแหละครับนี่มุ่งหน้าฝั่งนู้นก็จะมุ่งหน้าไป5แยกปากเกร็ดนะครับแต่ส่วนด้านซ้ายมือที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็จะไปที่แคไลน์นะครับเนี่ยครับก็จะเห็นรางรถไฟฟ้าขึ้นไปเกือบหมดแล้วครับเหลือไม่กี่ต้นนะครับอยู่แถวตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็จะมีเสาตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับยังไม่ถึง5แยกปากเกร็ดนะครับมันจะมีตัดตรงสนามฟุตบอลตรงนี้ครับใกล้ๆกับสนามฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลจะอยู่ทางนิ้วนะครับตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลอันนี้ก็จะขึ้นเสาไฟฟ้าอยู่ด้านนี้ทางนี้ก็จะเป็นสถานีแยกปากเกร็ดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าความคืบหน้าก็ไปเยอะแล้วนะครับความคืบหน้านี้ก็ทำได้ไปเยอะแล้วนะครับก็ขึ้นหลังคาแล้วครับเป็นโครงหลังคาขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือสถานีแยกปากเกร็ดนะครับเป็นสถานีใหญ่นะครับฝั่งที่ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางติวานนท์นะครับเป็นถนนติวานนท์ประเดี๋ยวเราจะพาไปด้านแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งติดกับสะพานพระราม 4นะครับนี่คือความคืบหน้านะครับนี่ครับครับตรงหัวมุมนี่ก็จะเป็นติดกับสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยนะครับเป็นสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับตึกนี้แหละครับกำลังก่อสร้างอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับน่าจะได้สัก 70% ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าการดำเนินงานของสถานีแยกปากเกร็ดนะครับหรือว่า PK06 นะครับก็ได้ดำเนินการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปบนชั้นจำหน่ายตั๋วและก็ชั้นชานชาลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งโครงหลังคานะครับตามที่เห็นอยู่ข้างบนนั่นนะครับแล้วก็เพื่อเตรียมติดตั้งหลังคาสถานีแล้วเสร็จก็จะเริ่มดำเนินการสถาปัตยกรรมภายในนะครับแล้วก็ภายนอกสถานีตามลำดับเลยนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือคอนโดลุมพินีนะครับซึ่งอยู่ฝั่งแจ้งวัฒนะนะครับนี่คือเสาแล้วก็รางตรงนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับก็เรียกว่าหลังคาก็รออยู่นะครับเป็นสถานีที่ขายตั๋วนะครับน่าจะสะดวกสบายมากครับอยู่ตรงนี้นี่ครับอันนี้ก็จะวิ่งมาทางนี้นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าต่อหม้อขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแต่คานนะครับครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางแจ้งวัฒนะอีกทีนะครับก็คือสถานีแยกปากเกร็ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าด้านนู้นนะครับสำหรับด้านนี้ก็จะเป็นถนนแจ้งวัฒนะนะครับอันนี้มุ่งหน้า5แยกปากเกร็ดนะครับ
ด้านนี้จะมุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ดนะครับส่วนไปอีกด้านหนึ่งนู้นจะมุ่งหน้าไปทางหลักสี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นสะพานพระราม4นะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อจะไปทางราชพฤกษ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาคารที่สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคาน2คานนะครับแล้วก็เสา2เสาแล้วก็จะวางคานพาดไว้นะครับนี่ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับเพราะตรงนี้จะค่อมกับสะพานพระราม4นะครับก็จะมีทั้งหมด1 2แล้วมันอยู่หลายต้นเลยนะครับตามที่เห็นเลยนะครับอันนี้รถวิ่งมาจากทางหลัก4นะครับหรือว่าทางเมืองทองนั่นเองนะครับก็จะวิ่งกลับมาเขาก็มีคนงานก็กำลังก่อสร้างอยู่ข้างบนนะครับส่วนที่เป็นสะพานนี้ก็จะเป็นสะพานพระราม4นะครับอันนี้เป็นต่อหม้อที่ว่าค่อมสะพานพระราม4เลยนะครับตรงนี้นี่ก็มุ่งหน้าไปปากเกร็ดนะครับไปห้าแยกปากเกร็ดนะครับตรงไปถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปแครายนะครับถ้าออกไปเลี้ยวขวาก็จะไปปทุมธานีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงสถานีนะครับว่าสร้างไปถึงไหนแล้วติดตามกันเลยนะครับดูบรรยากาศเลยนะครับตรงนี้เขาว่าจะโค้งมาฝั่งนี้นะครับโค้งขึ้นมานี่เลยครับนี่เป็นสะพานพระราม4นี่ครับนี่มีเสาอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับแล้วฝั่งนู้นจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับเราจะมานี่ครับอีกต้นหนึ่งตรงนี้อีกประมาณ 3-4 ต้นนะครับครับก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับเข้าไปอยู่นู่นเขาบอกเป็นเขตก่อสร้างห้างเข้านะครับแล้วก็จะดูตรงนี้นะครับนี่ต่อมาก็จะสร้างถึงขนาดนี้แล้วนะครับตอนนี้เขากำลังเอาโครงหลังคาขึ้นนะครับฝั่งนี้อันนี้น่าจะเป็นสถานีที่6นะครับเป็นสถานีปากเกร็ดนะครับสถานีแยกปากเกร็ดด้านนี้ก็จะเป็น5แยกนี่ครับแล้วก็ด้านขวาไปปทุมธานีนะครับด้านซ้ายก็จะไปแครายนะครับตรงไปเลยก็จะไปปากเกร็ดนะครับสำหรับสถานีแยกปากเกร็ดนะครับหรือ PK06 นะครับมุ่งหน้าสู่สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับหรือ PK07 นะครับขณะนี้ได้ดำเนินการติดตั้งคานทางวิ่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่จะดำเนินการความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเราจะไม่เข้าไปนะครับเป็นเขตอันตรายนะครับแต่เราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับตรงที่ยืนอยู่นี่เป็นถนนแจ้งวัฒนะนะครับนี่ครับเขากำลังเอาหลังคาขึ้นนะครับเป็นโครงหลังคานะครับที่กำลังขึ้นไปนะครับอันนี้ต้องใช้รถเครนช่วยนะครับแล้วก็ใช้คนน้อยมากครับแค่3คนเองนะครับที่อยู่ด้านบนเรียกว่าความคืบหน้าก็รุดไปเยอะแล้วนะครับที่กำลังขณะถ่ายทำนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็น่าจะ70 กว่า%แล้วนะครับดูเขาเอาหลังคาขึ้นนะครับโครงหลังคาครับสถานีแยกปากเกร็ดนะครับก็ได้ดำเนินการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปบนชั้นจำหน่ายตั๋วและก็ชานชาลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งโครงหลังคานะครับเพื่อเตรียมติดตั้งหลังคาสถานีนะครับเสร็จแล้วก็จะเริ่มดำเนินการงานสถาปัตยกรรมภายในและก็ภายนอกสถานีตามลำดับต่อไปเลยนะครับอันนี้
ครับสถานีปากเกร็ดนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของ5แยกปากเกร็ดนะครับก่อนเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับบริเวณสนามฟุตบอลฟรีโซกูดนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็จะมีรถเคนนะครับได้นำโครงหลังคาขึ้นไปติดตั้งนะครับจะมีคนงานทำอยู่ด้านขวานู่นจะมี2คนนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีคนหนึ่งนะครับน่าจะเอาน็อตร้อยเข้าไปนะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้ก็มีส่วนต่อขยายสายทางจากสถานีศรีรัตน์นะครับเป็นสายแยกเข้าสู่เมืองทองธานีในชื่อ Impact Link นะครับโดยเส้นทางจะเริ่มจากสถานีศรีรัตน์วิ่งเข้าสู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด39นะครับนั่นก็คือซอยเข้าศูนย์ประชุม Impact นั่นแหละครับใต้ทางด่วนพิเศษอุดรรัตยานะครับไปจนสุดพื้นที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับอันนี้เส้นทางก็ประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับมีสถานีทั้งสิ้นก็2สถานีนะครับคือสถานี Impact Challenger แล้วก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับสำหรับอาคารสถานีทั่วไปก็จะสูงประมาณ15 เมตรนะครับชั้นชลากว้างก็ 20-25 เมตรนะครับยาว110 เมตรนะครับจึงใช้พื้นที่น้อยนะครับระบบรถไฟปัจจุบันเพื่อเวนคืนที่ดินให้น้อยที่สุดนะครับคอนโดนี่คือลุมพินีนะครับด้านนู้นก็เป็นสะพานพระราม4ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปราชพฤกษ์สถานีนี้เป็นสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยนะครับรูปทรงอาคารของตัวสถานีใช้แนวคิดแบบสถาปัตยกรรมไทยนะครับออกแบบเป็นอาคารปิดนะครับมีหลังคาลดชั้นและช่องแสงนะครับเพื่อระบายอากาศและเพิ่มแสงสว่างในอาคารนะครับลดการใช้พลังงานและประหยัดค่าก่อสร้างด้วยนะครับส่วนวัสดุเน้นความแข็งแรงทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายโดยใช้โทนสีที่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นมิตรแก่ผู้ใช้บริการและสื่อถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับถ้าไปฝั่งนู้นก็เป็นถนนติวานนท์นะครับด้านซ้ายมือนู่นต้องอ้อมทาง5แยกปากเกร็ดไปนะครับตอนนี้เขากำลังใส่โครงหลังคาอยู่นะครับสำหรับด้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือด้านฝั่งถนนแจ้งวัฒนะนะครับครับสำหรับคลิปความคืบหน้าสถานีรถไฟฟ้าแยกปากเกร็ดนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับแล้วจะมีความคืบหน้าในคลิปต่อไปนะครับจะมานำเสนอให้ชมอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับแล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้ชมอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับThank you.